สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอแนะนำเพิ่มเติมจากคลิปที่ผมเล่นคอร์ดเพลง Cinderella ของวง Tattoo Color ไว้นะครับก็เพลงนี้จะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างวิธีการเล่นจากในท่อนอินโทรก่อนละกัน1 2 3 4ก็ในส่วนของกีตาร์นะครับจะเล่นเริ่มจากคอร์ด E minor 7ก่อนจะจับเป็นคอร์ดทาบที่ช่อง7จะเล่นจังหวะที่2และ4ก็คือ1 2 3 4ต่อด้วยคอร์ด B 7นะครับจังหวะ2และ4เหมือนกันก็จะเป็น1 2 3 4ทีนี้ถ้าเล่นกีตาร์โป่งตัวเดียวเนี่ยจังหวะที่1เนี่ยผมก็อยากจะใส่เสียงเบสเข้าไปก็จะดีดที่เบสสาย5 1 2 3 41และ3ใส่เบสเข้าไปนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 2คอร์ดสลับกัน1 1 2 3 4 3รอบแล้วต่อด้วยคอร์ด C คอร์ดทาบนะครับ C แล้วก็ไปคอร์ด B แล้วก็จะมีอีกลายนึงนะครับจะเล่นแบบนี้1 2 3 4วิธีการเล่นนะครับก็จะเล่นที่สาย2สายบนนะครับที่ช่อง5แล้วก็ช่อง7ก็เริ่มจากที่ช่อง7ตรงนี้ก่อนนะครับช่อง7สายที่5โน้ตตัว E เล่น2ครั้งต่อด้วยนิ้วชี้นะครับอยู่ที่ช่อง5นะครับสายบนสุดแฮมเมอร์ออนไป7 5 7ดีด1ครั้งนะครับแล้วก็ตบสายไปที่ช่อง7เลย1 1ครั้งนะครับช่องที่5แล้วก็ไป7ตบแรงๆหลังจากนั้นก็ลงมาเล่นช่อง5สาย5สลับกับโน้ตตัวนี้ช่อง7จะได้แบบนี้ก็จะเล่นวนทั้งหมด3ครั้ง2รอบ3แล้วก็ไปเล่น power chord คอร์ด C ต่อด้วยคอร์ด B นะครับในท่อนอินโทรแล้วก็ในท่อนโซโล่ตรงกลางนะครับมันจะมีโซโล่อันแรกก็จะเล่นประมาณนี้คราวนี้ในส่วนของท่อนโซโล่จะมีโซโล่อันนึงที่เป็นโซโล่ยาวนะครับก็จะเล่นแพทเทิร์นนี้เหมือนกันพอมาจบที่โน้ตนี้นะครับช่อง7สายบนนะครับก็ถ้าตามต้นฉบับแล้วเนี่ยจะสไลด์จะดันสายที่ช่อง7ตรงนี้นะครับสาย3ดันขึ้นไป1เสียงแต่ว่าถ้าเป็นกีตาร์โป่งสาย3เนี่ยจะดันยากมากก็ใช้เป็นสไลด์แทนก็ได้7ไป9ก็จะประมาณนี้อ่ะทีนี้ประโยคที่2นะครับก็จะเล่นประโยคเล่นแพทเทิร์นเดิมลูกเดิมครับตรงนี้แต่มาจบที่ช่อง7สาย5แล้วก็นิ้วชี้อยู่ช่องที่12สาย4แฮมเมอร์ออนไป14นิ้วชี้ลงตามลงมานะครับโน้ตนี้ช่องที่12นะครับสาย3นิ้วก้อยไป15สาย2แล้วก็ช่อง14นะครับสาย3ดันขึ้นไปลงมาแฮมเมอร์ออนแล้วก็พูออฟไปมา12นะครับดีด1ครั้งได้3คำแล้วก็ต่อด้วยตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูประโยคที่2ใหม่ประโยคที่3นะครับก็จะเล่นเหมือนอันแรกพอจบที่ช่อง7ตัวนี้นะครับเหมือนประโยคแรกเลยมาดันสายที่สาย2นะครับดันขึ้นไป1เสียงนะครับช่อง15หลังจากนั้นมาเล่น12ไป14สไลด์ไปอันนี้ประโยคสุดท้ายนะครับ
12ไป14แล้วก็นิ้วชี้ลงมาสาย3 2ทีสลับกับตัวเมื่อกี้นิ้วก้อยมาช่อง15แล้วก็อันนี้จะเป็นโน้ตในคอร์ด C นะครับแล้วก็ถอยหลังไปคอร์ด B เล่นช่อง1313แล้วก็ลงมาช่อง11 15 13 12ในท่อนโซโล่ก็จะประมาณนี้นะครับก็รายละเอียดจะเยอะหน่อยถ้ายังไงก็เดี๋ยวลองดูตามอีกคลิปนึงที่ผมเล่นไว้แบบเต็มเพลงดูด้วยนะครับ